เรา Cross Cutting Journey จึงออกเดินทางทริปนี้เพื่อไปสัมผัสและทำความรู้จักทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ Russian culture, this Russian about Russian heroes. วัฒนธรรม รวมถึงเชิงสังคม และผู้คนที่เราได้พบเจอระหว่างทาง ยังมีสถานที่และเรื่องราวมากมายที่เรายังไม่เคยรู้ ซึ่งควรค่าทำความเข้าใจและเพิ่มเติมประสบการณ์มาออกเดินทางไปด้วยกันเลยครับ และอย่าลืมกดซับกดกระดิ่งเพื่อติดตามสารคดีเดินทางของพวกเราด้วยนะครับวันนี้พวกเราตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อออกเดินทางจากเมืองทบิลิซีมุ่งหน้าสู่ประเทศอาร์เมเนียโดยจะมีไกด์ขับรถมารับพวกเราถึงหน้าโรงแรมแต่ก่อนถึงเวลานัดพวกเรายังพอมีเวลาไปถ่ายรูปเล่นที่วิหาร Holy Trinity ซึ่งอยู่ด้านหลังโรงแรมก็อยู่ใกล้ขนาดนี้แล้วนะครับก็ต้องเดินไปชมสักหน่อยครับ Holy Trinity Cathedral of Tbilisi มหาวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งทบิลิซีประเทศจอร์เจียหรืออีกชื่อก็คือซาเมบาสร้างขึ้นระหว่างปี 1995 ถึง 2004 เป็นหนึ่งในวิหารนิกาย Eastern Orthodox ที่สูงและใหญ่ที่สุดในโลกโดยสามารถรองรับผู้คนได้ถึง 10,000 คนโดยวิหารแห่งนี้ได้รับการประกาศให้เป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูทางจิตวิญญาณแห่งชาติจอร์เจียถ้าใครชอบบรรยากาศเงียบสงบผู้คนน้อยๆนะครับก็แนะนำให้มาเยี่ยมชมมหาวิหาร Holy Trinity แห่งนี้ในช่วงเช้าๆสัก 7-8 โมงกำลังดีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอาจมีเรื่องให้หงุดหงิดกวนใจอยู่บ้างครับในบริเวณวิหารก็จะมีขอทานชาวยิปซีนะครับคอยเดินตามขอเงินซึ่งมักจะมาใกล้ตัวนะครับก็ให้ระวังกระเป๋าและของมีค่าให้ดีๆนะครับโอเคใกล้ถึงเวลานัดแล้วเดี๋ยวเราเดินออกไปรอรถที่หน้าโรงแรมกันเลยสำหรับการเดินทางจากประเทศจอร์เจียไปอาร์เมเนียใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงจะไปถึงตรงจุดข้ามพรมแดนนะครับเราสามารถเลือกเดินทางได้ทั้งทางรถไฟรถบัสและรถส่วนตัวครับซึ่งจะขับเองก็ได้แต่พวกเราเดินทางโดยการจ้างไกด์พร้อมคนขับรถเพราะคิดว่าน่าจะสะดวกทั้งเรื่องของการขนย้ายสัมภาระและก็การแวะเที่ยวจุดต่างๆด้วยนะฮะพอกลับถึงหน้าโรงแรมครับไกด์ของพวกเราก็รออยู่แล้วฮะเขามากัน2 คนครับชื่อไฮและมาตินบุคลิกท่าทางเนี่ยดูเหมือนคนรัสเซียครับแต่ก็ดูเป็นมิตรดีนะฮะโดยตลอด3 วันในอาร์เมเนียเนี่ยเราจะไปพักกันที่คอนโดของไฮในเมืองเยเรวานครับพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับออกเดินทางกันได้เลยครับจากเมืองทบิลิซีมุ่งหน้าลงไปทางทิศใต้ของประเทศจอร์เจียสู่พรมแดนประเทศอาร์เมเนียเสน่ห์ของการเดินทางแบบโรดทริปก็คือการได้มองออกไปนอกหน้าต่างครับเพื่อชมวิวทั้ง2 ข้างทางเก็บบันทึกภาพกันเพลินเลยละครับอะไรเหรอบอร์เดอร์เขาไม่ได้ซีเรียสกับคนนี้คนโลกนี้ข้ามกันได้เลยกินเลยนี่ไหมคะเบอร์ไหมเดี๋ยวก่อนหนึ่งในเส้นทางที่มีระยะสั้นที่สุดสำหรับการเดินทางข้ามประเทศจอร์เจียอาร์เมเนียนะครับก็คือถนนสู่ด่านซาดักโคบอร์เดอร์คอสซิ่งครับพอมาถึงด่านนะครับพวกเราต้องลงจากรถแล้วก็ต้องข้ามชายแดนด้วยการเดินเท้าครับ
จากฝั่งจอร์เจียครับประทับตาขาออก แล้วก็เข้าไปทำวีซ่า on arrival ประมาณคนละ200 บาทครับจากนั้นก็สแตมป์ขาเข้าครับสู่ฝั่งประเทศอาร์เมเนียขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับและก็ใช้เวลาไม่นานด้วย When you say you want to Georgia, I say no problem. But Armenia is big history, and interesting history. พอรถเคลื่อนเข้ามาฝั่งอาร์เมเนียนะครับไฮก็พรีเซนต์ประเทศตัวเองใหญ่ครับประมาณว่าคุณไม่รู้หรือว่าอาร์เมเนียเนี่ยมีอะไรให้เที่ยวเยอะกว่าจอร์เจียนะจอร์เจียเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรอาร์เมเนียเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเยอะทำไมไม่อยู่นานๆหน่อยล่ะผมก็บอกว่าเราก็อยากอยู่นานกว่านี้นะแต่ว่าวันลาของเราเนี่ยมันไม่พอแล้วเราก็จองที่พักในจอร์เจียไว้แล้วไว้รอบหน้าค่อยกลับมาใหม่นะก็ไม่รู้นี่นะว่าอาร์เมเนียมันจะเจ๋งแบบเนี้ยรถของพวกเราวิ่งอยู่ในเขตจังหวัดรอริซึ่งอยู่ภาคเหนือของอาร์เมเนียสองข้างทางสังเกตเห็นวิวภูเขาสวยอลังการมากๆให้บอกว่าเดี๋ยวจะไปจอดเติมน้ำมันแล้วก็แวะพักดื่มกาแฟในปั๊มกันดีเลยฮะก็อยากเติมกาแฟอยู่พอดีการพักดื่มกาแฟในปั๊มเนี่ยมันก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของการเที่ยวแบบโรดทริปนะครับรอรีเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ทางเขตตอนเหนือของประเทศอาร์เมเนียซึ่งนับเป็นเขตพื้นที่ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานและเป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของการสร้างอาณาจักรอาร์เมเนียโบราณนะครับในศตวรรษที่3รอรีนับเป็นบ้านของแหล่งโบราณสถานมรดกโลกยูเนสโก World Heritage ครับทั้งอารามฮักส์พาร์ทและซานาฮินรวมถึงอารามสำคัญทางศาสนาซึ่งได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีและเป็นจุดหมายแรกของพวกเราในประเทศอาร์เมเนียนั่นก็คืออารามและป้อมปราการโบราณอักทาราอักทาราเป็นอารามเก่าแก่ในศตวรรษที่10ล้อมรอบไปด้วยกำแพงของป้อมโบราณตั้งอยู่บนเนินผาหินของเหมืองแร่ทองแดงที่มีส่วนสำคัญในการรักษาป้อมและอารามโบราณแห่งนี้ไว้ให้คนรุ่นหลังอย่างพวกเราได้เห็นจนทุกวันนี้เชื่อกันว่าคำว่าอักทาราเนี่ยมาจากภาษาเตอร์กิกซึ่งมีความหมายว่า white great หรือที่โล่งในป่าอันบริสุทธิ์เมื่อเดินเข้ามาในป้อมอักทารานะครับจุดเด่นที่ดึงสายตาก็คืออาคารโบสถ์เซนต์อัสวาสตัสซินหรือ Holy Mother นะครับแต่ก่อนจะเดินไปถึงตัวโบสถ์ไฮก็เรียกให้ผมดูรอบๆบริเวณภายนอกแล้วก็ชี้ให้ดูรูปปั้นบอนส์เป็นรูปวงแหวน2วงที่สอดประสานกันครับแล้วเขาก็เล่าว่าแหวน2วงนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งการครองคู่ถ้าคู่รักจูงมือกันและเดินลอดวงแหวนนี้ก็จะมีความสุขในชีวิตคู่ส่วนคนโสดนะครับถ้าเดินลอดผ่านแหวนนี้ก็จะได้พบเนื้อคู่ที่เหมาะสมสำหรับประวัติความเป็นมาของอารามและป้อมอักทารานั้นก่อสร้างในช่วงปลายศตวรรษที่10โดยกษัตริย์คิวริเก้ที่1แห่งอาณาจักรรอริ
โอรสแห่งกษัตริย์แอชชอตที่ 3 The Merciful แห่งอาณาจักรอาร์เมเนียโดยกษัตริย์แอชชอตที่ 3 และพระราชินีนั้นก็ยังเป็นผู้สนับสนุนการก่อสร้างอารามฮักส์พัดและซานาฮินซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันในเขตจังหวัดรอริด้วยนะครับจึงทำให้โบราณสถานทั้ง 3 แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในภูมิภาคตอนเหนือของประเทศอาร์เมเนียจนเรียกได้ว่าถ้ามาถึงรอริแล้วต้องไปเยือนให้ครบทั้ง 3 อารามกันเลยครับหลังจากที่สำรวจบริเวณด้านนอกกันแล้วมาร์ตินก็มาเรียกให้เข้าไปด้านในตัวโบสถ์กันพอเดินเข้าไปใกล้ประตูได้ยินเสียงคล้ายบทเพลงสวดดังออกมาจากข้างในโบสถ์แม้ว่าวันที่ในการก่อสร้างโบสถ์เซนต์อัชวัตซัสซินนะครับจะไม่สามารถระบุได้แต่ก็มีการประเมินว่าตัวโบสถ์น่าจะถูกก่อสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 11 ถึง 13จิตรกรรมฝาผนังภายในโบสถ์สะท้อนให้เห็นถึงศิลปะภาพวาดแบบไบเซนไทน์ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆจากพระคัมภีร์ไบเบิลครับโดยตามบันทึกบอกว่าภาพวาดฝาผนังเหล่านี้ได้ถูกวาดขึ้นในช่วงปีคริสต์ศักราช 1205 ถึง 1216 โดยต่อมาในปี 1979 ภาพวาดบางส่วนก็ได้รับการบูรณะเพื่ออนุรักษ์ไว้เป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญต่อไปไม่ไกลจากอารามอักซ์ทาร่าครับประมาณ10 กว่ากิโลลงไปทางทิศใต้จะเป็นที่ตั้งของอารามฮักส์พาร์ท1 ใน 2 มรดกโลกของจังหวัดลอริที่ได้รับการรับรองจาก UNESCO World Heritage You Aktala. This place name is Aktala. Oh, okay. Aktala. It is the 9th century. 9th century. Oh. 1,200 years. Church and all. But this place's history is 3,000 years. Alaverdi city, Alaverdi this. Alaverdi city. Alaverdi, Sanayi. Yeah. อารามฮักส์พาร์ทก่อตั้งโดยสมเด็จพระราชินีครอสโลมานุสพระมเหสีของกษัตริย์อัชชอตที่ 3 ในช่วงปีคริสต์ศักราช 976 เป็นช่วงเวลาเดียวกับอารามซานาฮินที่อยู่ใกล้เคียงกันโดยจุดที่ตั้งเป็นจุดกึ่งกลางเนินเขาซึ่งสามารถซ่อนเร้นจากการสอดแนมได้เพราะมีหุบเขาและหมอกเมฆคอยปกป้องใน
ในบริเวณฮักส์พาร์ทเรียกว่าเป็น Monastery Complex เป็นอารามอายุนับพันปีซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มอาคารโบสถ์แบบไบแซนไทน์หลายหลังตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกันโดยเป็นการออกแบบมาอย่างกลมกลืนแม้จะเป็นการก่อสร้างต่อกันมาจากกษัตริย์หรือผู้ปกครองในหลายยุคหลายช่วงปีก็ตามตัวอารามทั้งหมดสร้างขึ้นจากหินตามแบบแผนของการก่อสร้างอาคารทางศาสนาอย่างเคร่งครัดการตกแต่งภายในจะไม่วิจิตรอลังการเช่นโบสถ์วิหารอื่นๆเพราะต้องการให้เป็นอารามที่เรียบง่ายสมถะเป็นที่ทำสมาธิของนักแสวงบุญรวมไปถึงเพื่อให้ทุกคนสามารถจดจ่อกับพระผู้เป็นเจ้าได้อย่างเต็มที่แต่ภายใต้ความเรียบง่ายนั้นอารามแห่งนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่สำคัญมากๆเพราะลักษณะการออกแบบนั้นเป็นการผสมผสานกันระหว่างศิลปะที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาคริสต์ของจักรวรรดิไบแซนไทน์และวัฒนธรรมท้องถิ่นแบบเทือกเขาคอเคซัสจากความโดดเด่นนี้จึงได้รับเลือกให้เป็นมรดกโลกด้านวัฒนธรรมในปี 1996ที่ UNESCO World Heritage ระบุว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของสถาปัตยกรรมทางศาสนาและเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ที่สำคัญในยุคกลางและสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดนะครับตอนที่อยู่ในบริเวณอารามฮักส์พาร์ทแห่งนี้ก็คือวิวทิวทัศน์ในบริเวณที่ตั้งซึ่งมองเห็นทั้งภูเขาที่โอบล้อมและหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่รอบๆมันสวยงามมากจริงๆครับWhere we go now from here? Sanain. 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 Yes. Where we have lunch? Lunch? Yeah. When come Sanain, come back. No, Armenia natural. Barbecue on the wall, weather, good weather, eating. Yeah. ห่างจากอารามฮักส์พาร์ทไปไม่ไกลนะครับประมาณ3 กิโลพวกเราเดินทางมาต่อที่อารามซานาฮินซานาฮินเคยเป็นศูนย์กลางการปกครองและสถานที่ฝังศพของตระกูลคูริกยานอีกทั้งยังเป็นที่ประทับของเหล่าบาทหลวงในช่วงศตวรรษที่10และ11เคยเป็นอดีตศูนย์กลางการเรียนรู้ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาครอริตัวแทนสถาปัตยกรรมจากยุคที่ศาสนาเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดของอาร์เมเนียสิ่งก่อสร้างที่เกิดจากการผสมผสานกันของอารยธรรมไบแซนไทน์และภูมิภาคคอเคซัสอย่างไรก็ตามแม้จะไม่สามารถระบุช่วงเวลาการก่อสร้างได้ชัดเจนแต่สันนิษฐานว่าอารามซานาฮินนั้นน่าจะก่อสร้างในศตวรรษที่10ช่วงเวลาไล่เลี่ยกันกับอารามฮักส์พาร์ทที่ตั้งอยู่ใกล้กันทั้งนี้ชื่อซานาฮินแปลมาจากภาษาอาร์เมเนียดั้งเดิมว่าที่นี่เก่าแก่กว่าอีกที่หนึ่งเชื่อว่าน่าจะหมายถึงการระบุว่าอารามซานาฮินนั้นสร้างมาก่อนอารามฮักส์พาร์ทนั่นเองสีน้ำมันน่าจะจริงนะซานาฮินและฮักส์พาร์ทถูกจัดให้เป็นมรดกโลกของยูเนสโกในปีเดียวกันคือปี 1996
ซึ่งนั่นก็ทำให้สถานที่โบราณทั้งสองแห่งนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้นและก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมชมมากขึ้นทุกปีมันน่าสนใจใช่ไหมครับถ้าเราจะมีโอกาสได้มาเห็นสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่โบราณซึ่งผ่านเรื่องราวต่างๆมานับพันปียังตั้งเด่นตระหง่านอยู่ตรงหน้าให้เราได้ชมจุใจไปกับอารามโบราณสถานทั้ง 3 แห่งในภูมิภาคตอนเหนือของประเทศอาร์เมเนียกันไปแล้วแต่การเดินทางของพวกเรายังไม่หยุดผมเหลือบดูนาฬิกาตอนนี้เวลาล่วงเข้ามาบ่าย 2แล้วถึงว่าทำไมหิวข้าวจังไกด์ของพวกเราบอกว่าเราจะใช้เวลาเดินทางต่ออีก 2-3 ชั่วโมงต้องเดินทางไปให้ถึงทะเลสาบเซวานก่อนพระอาทิตย์ตกแล้วไปทานอาหารเย็นกันที่นั่นอยากให้ได้กินเนื้อปลาสดๆจากทะเลสาบแต่ระหว่างทางเราจะแวะที่ปั๊มกินขนมปังกับดื่มกาแฟรองท้องกันไปก่อนซึ่งน่าจะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงจากนี้จะไปเจอปั๊มแรกพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยพวกเราก็รีบหยิบขนมขึ้นมากินกันก่อนเลยครับหลังจากได้หยุดแวะพักกินขนมปังแล้วก็นั่งคุยทำความรู้จักกับไฮและมาตินมากขึ้นแล้วเนี่ยรถของพวกเราก็เคลื่อนต่อไปมุ่งหน้าสู่ทะเลสาบเซวานทะเลสาบเซวานตั้งอยู่ในเขตจังหวัดเกรกคาคูนิกในภูมิภาคตะวันออกของประเทศอาร์เมเนียซึ่งอยู่ติดกับเขตพรมแดนประเทศอาเซอร์ไบจานโดยเกรกคาคูนิกเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศอาร์เมเนียและด้วยสภาพแวดล้อมที่มีภูเขาสูงโอบล้อมทำให้เป็นภูมิภาคที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดในประเทศอุณหภูมิเฉลี่ยตลอดทั้งปีอยู่ที่ประมาณ 5 องศาเซลเซียสด้วยภูมิประเทศแบบนี้ก็ไม่แปลกใจเลยครับที่จะเห็นภูเขาหิมะใกล้ระดับสายตาแบบนี้ยิ่งรถเคลื่อนเข้าไปใกล้มันก็ยิ่งสวยครับแม้ในช่วงที่มาถึงแสงอาทิตย์จะน้อยลงแล้วแต่วิวทิวทัศน์ที่เห็นจากนอกกระจกรถในตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามันสวยงามมากๆแม้อาร์เมเนียจะเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกทะเล
แต่ที่นี่ยังมีไข่มุกสีฟ้า นั่นคือสมญานามของทะเลสาบเซวานทะเลสาบที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวอาร์เมเนียนทะเลสาบแห่งนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดในคอเคซัสและเป็นหนึ่งในทะเลสาบน้ำจืดที่อยู่สูงที่สุดในโลก 2,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลไฮบอกพวกเราว่าในช่วงฤดูร้อนประมาณเดือนกรกฎาคมทะเลสาบแห่งนี้จะคึกคักมากเพราะเป็นที่หลบร้อนของคนอาร์เมเนียเนื่องด้วยอุณหภูมิของที่นี่จะเย็นสบายผู้คนก็จะชอบมาพักผ่อนริมหาดมาเล่นเซิร์ฟเล่นสกีแล้วก็ว่ายน้ำไฮบอกว่าตัวเขาเนี่ยชอบว่ายน้ำในทะเลสาบเซวานมากๆจะให้ว่ายให้ดูตอนนี้เลยก็ยังได้พูดยังไม่ทันขาดคำก็โชว์ออฟให้พวกเราดูทันทีนะฮะหนาวที่ไหนโคตรหนาวเลยถ่ายตอนเขากดนะ เนื่องจากเวลาที่จำกัดใกล้พบค่ำแล้วพวกเราเลยไม่มีโอกาสขึ้นไปที่อารามเซวานาวักซึ่งว่ากันว่าเป็นอารามที่มีวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของอาร์เมเนียเพราะจากด้านบนจะมองเห็นวิวทะเลสาบเซวานที่งดงามแต่ก็นั่นแหละครับตอนนี้มันก็ใกล้มืดแล้วขึ้นไปเราก็คงมองไม่เห็นวิวอะไรครั้งนี้ได้ชมความงามจากตรงนี้มันก็เยี่ยมแล้วครับเอาล่ะถึงเวลาทานอาหารเย็นกันแล้วไฮพาเราไปที่ร้านอาหารใกล้ๆสั่งเมนูปลาจากทะเลสาบเซวานและก็เนื้อบาร์บีคิวมาทานกันอิ่มอร่อยปิดท้ายทริปได้สวยงามก่อนที่จะเดินทางกันต่ออีกประมาณ1 ชั่วโมงเข้าไปที่พักในเมืองเยเรวานเมืองหลวงของประเทศอาร์เมเนียแค่ในวันแรกในอาร์เมเนียก็จัดเต็มขนาดนี้ตารางเดินทางของพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกเพียบคืนนี้ต้องรีบนอนหลับเอาแรงกันก่อนไว้เจอกันตอนต่อไปครับ Cross Cutting Journey